เริ่มต้นรายการวันนี้พาไปที่ประเทศกัมพูชานะครับโดยวันนี้ครับสภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชาได้ลงมติเห็นชอบให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญาโดยเพิ่มมาตราความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงแถมยังกำหนดบทลงโทษเป็นครั้งแรกด้วยนะครับขณะเดียวกันทางด้านนักสิทธิมนุษยชนก็ออกมาคัดค้านการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกัมพูชามีมติเห็นชอบให้บัญญัติคดีหมิ่นเบื้องสูงในกฎหมายอาญาโดยกำหนดห้ามดูหมิ่นต่อพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีประมุขแห่งกัมพูชาและพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อรักษาและปกป้องพระเกียรติของสถาบันกษัตริย์ผู้ฝ่าฝืนจะต้องโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีและโทษปรับตั้งแต่ 2-10 ล้านเหรียวหรือ 15,500 ถึง 77,500 บาทและร่างแก้ไขกฎหมายอาญาถูกส่งให้วุฒิสภาเพื่อลงมติเห็นชอบเป็นลำดับต่อไปซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติจากนั้นร่างกฎหมายจะถูกนำขึ้นทูลเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีลงพระปรมาภิไธยเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปครับตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันบัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์ไม่อาจถูกล่วงละเมิดได้แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีกฎหมายที่กำหนดบทลงโทษต่อผู้ล่วงละเมิดครับด้านนักสิทธิมนุษยชนแสดงความวิตกครับว่ามาตราความผิดคดีหมิ่นเบื้องสูงถือเป็นการลิดรอนเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นอย่างร้ายแรงและอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อจัดการกับผู้เห็นต่างที่วิจารณ์รัฐบาลได้ครับ